Okay, let's go ahead and turn to Psalm 103. สดุดีบทที่103นะครับ And when you have that, don't read it. Go to Psalm 107 because that was a mistake. Psalm 107. สดุดีบทที่107นะครับ Okay. สดุดีบทที่107นะครับ Did you ever give the wrong Bible reading and then wonder why they were not following you? พี่น้องเคยให้ข้อพระคัมภีร์ผิดแล้วพี่น้องก็คิดว่าเอ๊ะทำไมพี่น้องไม่ตามในสิ่งที่เราพูด If you haven't done that, you just haven't preached enough yet. ถ้าคุณยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นแสดงว่าคุณยังเทศนามากไม่พอนะครับ Keep going and it'll happen to you. จะต้องเทศต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเจอแบบนั้น Or worse, you type a Bible verse on your notes. แย่ไปกว่านั้นก็คือเราจดข้อพระคัมภีร์ผิดในโน้ตของเรา And you give the reference. เพราะเราบอกข้อพระคัมภีร์ไปแล้ว But you typed it wrong. It's the wrong one. แล้วคุณพิมพ์ผิด And then you can't find it. You're แล้ว looking. ตัวคุณเองหาข้อพระคัมภีร์ไม่เจอ And people think that's probably not even the Bible. You probably made that up. แล้วหลายๆคนก็คิดว่ามันไม่มีในข้อพระคัมภีร์เลยคุณสร้างขึ้นมาเองหรือคิดขึ้นมาเอง That can happen. ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ All right. In a moment, not yet. In a moment, we're going to read from Psalm 107. อีกสักพักนะครับเราจะอ่านสดุดีบทที่107 And I hope this message will just maybe challenge your faith or challenge the way you think about serving God. และหวังว่าคำเทศนานี้หรือคำแบ่งปันนี้นะครับจะท้าทายพี่น้องถึงการรับใช้พระเจ้า I want to say something at the beginning of the message that's not really about the message. ผมอยากจะพูดบางอย่างนะครับก่อนที่จะแบ่งปันเพราะไม่จริงๆไม่เกี่ยวกับการแบ่งปันนี้ Because there's just men in here. เพราะมีแต่กลุ่มผู้ชายอยู่ตรงนี้ I want to say that you will not be able to lead other people if you cannot lead your own wife. คุณจะไม่มีทางนำคนอื่นได้ถ้าคุณไม่สามารถนำภรรยาของคุณได้ You know how many men I know มีกี่คนครับที่ผมรู้จัก who are not the leaders in their home. จริงๆเขาไม่ใช่ผู้นำในบ้านเลย The wife is the leader in their home. แต่ภรรยาเป็นผู้นำเขา Okay. Now, if you want to live like that, ถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบนั้น that's up to you. มันก็แล้วแต่ท่าน But you will not be able to lead other men. แต่คุณจะไม่มีทางนำคนอื่นได้เลย They will not follow you. ผู้ชายคนอื่นหรือคนอื่นที่เขาจะตามคุณเขาจะไม่ตามคุณเลย So you must be the leader in your home. เราจะต้องเป็นผู้นำในบ้านของเราก่อน And being the leader การเป็นผู้นำในบ้านของเรา means more than just being the boss. มันต้องมากกว่าเป็นเจ้านายในบ้านของเรา If you can't lead your wife to be getting spiritually better, ถ้าเราไม่สามารถนำภรรยาของเราที่จะเติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณได้ how will you lead anybody else to be spiritually better? แล้วเราจะนำใครที่จะให้เติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณได้ You can't even lead her. เพราะคุณไม่สามารถนำภรรยาของคุณที่จะเติบโตขึ้นได้ I watch some ladies ผมเห็นผู้หญิง when they get married, พอเขาแต่งงาน their spirituality starts coming down. ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเขาเริ่มแย่ลง And I think, what happened? แล้วผมก็คิดว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น And I don't blame the lady. ผมไม่ได้ไปโทษผู้หญิงนะค I รับ look at her husband. ผมดูที่ผู้ชายสามีของเขา And I say, number one, สิ่งแรกเลย you should be seeing this. คุณควรจะเห็นจุดนี้ And you should have a plan to be helping her get better. แล้วคุณควรจะมีแผนการที่จะช่วยภรรยาให้ดีขึ้น But if you can't lead your wife, ถ้าคุณไม่สามารถนำภรรยาคุณได้ you better just stay a member in the church. คุณควรเป็นแค่สมาชิกที่นั่งในคริสตจักร Because เท่านั้น you can't lead anybody เพราะคุณ else. ไม่สามารถนำใครได้ And in many places, หลายที่ the men are not leading in their home. ผู้ชายไม่ได้เป็นผู้นำในครอบครัว And I'll tell you why they're not leading in the home. ผมจะบอกพี่น้องว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นผู้นำในครอบครัว And the reason is เหตุผลก็คือ because it starts wrong in the beginning. เพราะการเริ่มต้นที่ผิดพลาดตั้งแต่แรก
Now I'm going to say something that might sound a little bit not polite. ผมอาจจะพูดบางอย่างอาจจะดูเหมือนไม่สุภาพเท่าไหร่ But ขอโทษ ขอโทษนะครับ What happens in the world is this. สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้ก็คือ The lady has something the man wants. มีบางอย่างที่ผู้หญิงมีที่ผู้ชายต้องการ The lady has something the man wants. ผู้หญิงมีบางอย่างที่ผู้ชายต้องการจากตัวของผู้หญิง And so for him to get that, เพื่อผู้ชายคนนั้นจะได้สิ่งที่เขาอยากจะได้จากผู้หญิงคนนี้ he will do everything he can เขาก็จะพยายามยอมทุกอย่างที่เขาจะยอมได้ to get what he wants from เพื่อจะ her. ได้ในสิ่งที่เขาต้องการจากผู้หญิงคนนั้น The problem with that, ปัญหาตรงนี้ก็คือ one, it's wrong. หนึ่งคือผิด Two, สอง you start the relationship คุณเริ่มต้นความสัมพันธ์ where she's here and you're here. ที่ผู้หญิงนำแล้วเราตามเขา You always have to แล้ว submit คุณ to จะ her ต้องอยู่ใต้เขายอมเขาตลอด to get what you want. เพื่อจะได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้จากเขา You make her the boss before you even marry. คุณเริ่มต้นให้เขาเป็นผู้นำก่อนที่คุณจะแต่งงานแล้ว And you go into the relationship like that, เมื่อถ้าคุณแต่งงานแบบนั้น and she's leading and you're not. แล้วเขาเป็นคนนำไม่ใช่คุณเป็นคนนำ And when the lady is leading in the house, เมื่อผู้หญิงนำในบ้านของเขา you might think แล้วคุณอาจจะคิดว่า that they like that. เขาชอบแบบนั้น They like it sometimes. เขาชอบบางครั้งครับ But other times, แต่เวลาอื่น they get angry with you เขาโกรธคุณ and they get frustrated with you แล้วเขาก็หงุดหงิดกับคุณ because they think you're not leading แล้วเขาก็หงุดหงิดว่าทำไมคุณไม่นำครอบครัว and you're not leading our family. แล้วทำไมคุณไม่นำครอบครัวของเรา And they get frustrated และเขาก็หงุดหงิดในสิ่ง and, ที่คุณไม่ได้ and ทำ they'll start fighting you แล้วเขาก็เริ่มทะเลาะกับคุณ because they're not in their place. เพราะเขาไม่ได้อยู่จุดที่พระเจ้าต้องการให้เขาอยู่ And God has made us all to work best when we're in our place. คือพระเจ้าให้เราเกิดผลและดีในชีวิตของเราเมื่อเราอยู่จุดที่พระเจ้าต้องการให้เราอยู่ Do you understand that? พี่น้องเข้าใจไหมครับ So if you're not married yet, ถ้าคุณยังไม่แต่งงาน be careful ระวังครับ how you start. ว่าคุณจะเริ่มยังไง You go into a relationship like that, ถ้ามีความสัมพันธ์แบบนั้น and for the next 40 years, 40 ปีหลังจากนี้ she'll be the boss, เขาจะเป็นเจ้านายในบ้าน and you'll just not like it in your home. คุณก็ไม่ชอบที่จะอยู่ที่บ้าน And not only that, you'll not be able to lead other people. และมากไปกว่านั้นคุณจะไม่สามารถนำใครได้เลย Like I said, leading is makwa, just being the boss. อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าการนำมันมากกว่าการเป็นเจ้านายใน It's บ้าน leading her to walk close with God. นำเขาที่จะเดินใกล้ชิดกับพระเจ้า Teaching her to be a good church member. สอนเขาที่จะเป็นสมาชิกที่ดีในคริสตจักร Telling her when she starts to say something, don't say that. บอกเขาเวลาที่เขาพูดบางอย่างที่ไม่ควรจะพูด บอกเขาว่าอย่าพูดอย่างนั้น And teaching her. สอนเขา And if you're not leading in your home, ถ้าเราไม่นำครอบครัวของเรา you won't lead anything. คุณจะไม่นำอะไรเลย So it's very important สำคัญมาก to understand that ๆ ที่จะต้องเข้าใจหลักการนี้ because God has made a lady เพราะพระเจ้าสร้างผู้หญิง to follow a man. ที่จะหยุดตามผู้ชาย And when she has a man เมื่อเขามีผู้ชาย who loves her, ที่รักเขา who leads her, ที่นำชีวิตของเขา who cares for her, ที่เป็นห่วงเขา who teaches her, ที่สอนเขา who is her spiritual leader, ผู้ที่เป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณของเขา she will love that man very much. และผู้หญิงคนนั้นจะรักผู้ชายคนนั้นมาก And she will be there for you all of your life. เขาจะอยู่กับคุณข้างๆคุณตลอดชีวิตของเขา And she will help you with many things. และเขาจะช่วยคุณอีกหลายอย่างในชีวิตของคุณ But if you get that part wrong, ถ้าคุณให้ส่วนนั้นผิดพลาดเมื่อไหร่ you'll start bad คุณเริ่มต้นผิดพลาด and it'll just keep being bad. และมันจะผิดพลาดตลอดชีวิต And you will not be liking your marriage very much. แล้วคุณจะไม่ชอบและไม่มีความสุขในการแต่งงานของคุณเลย
Some men marry a strong lady, ผู้ชายบางคนแต่งงานกับผู้หญิ spiritually ง strong, ที่ค่อนข้างแข็ง and she becomes weak. แล้วผู้ชายคนนั้นแต่งงานกับเขาและผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นคนที่ถ่อมใจอ่อนสุภาพ She's not spiritually strong. โทษทีครับเขาไม่ได้say again Some boys will marry a girl who's spiritually strong. ผู้ชายบางคนแต่งงานกับผู้หญิงที่เข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณ She has a good walk with God. เขาเดินกับพระเจ้าได้ดี She's serving in the church. เขารับใช้ในคริสตจักรก่อนที่เขา She แต่งงาน loves God. เขารักพระเจ้า And then she gets with you. พอเขาแต่งงานกับคุณแล้ว 1 year after, 2 years after, 1 ปีผ่านไป2 ปีผ่านไป she's doing less than she ever did before. แล้วเขาก็ไม่ได้รับใช้พระเจ้าเหมือนอย่างที่เขาเคยทำ What happened? มันเกิดอะไรขึ้น Well, I'll tell you what happened. ผมจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น You came into her life. คุณเข้ามาในชีวิตเขา So this is not about culture. นี่ไม่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับ This is not about Farang, Thai, America, Thailand. ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับอเมริกาออสเตรเลียคนไทยไม่เกี่ยวครับ This is about what God has said in the Word of God. นี่มันเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าบอกในพระวจนะของพระเจ้า So it's very important สำคัญมาก that you learn how to lead your wife. ๆที่เราต้องเรียนรู้ที่จะนำครอบครัวภรรยาของเรา Being a leader การเป็นผู้นำ is something that will show itself in your life. จะเป็นสิ่งที่แสดงออกในชีวิตของคุณเอง Do you know how you know if someone is a leader? คุณรู้ไหมครับว่าคนใดที่เป็นผู้นำเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นผู้นำ How do you know? คุณรู้ได้ยังไง Is he a leader? เขาเป็นผู้นำไหม Is he a leader? เขาเป็นผู้นำไหม Okay. You know เรารู้ได้ not by the badge that they wear, ไม่ใช่สัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายตำแหน่งที่เขาได้ถือ not by the job they have, หรือหน้าที่ที่เขารับผิดชอบ but you know if someone's a leader เรารู้ว่าผู้นั้นเป็นผู้นำ because other people are following them. เพราะคนอื่นตามเขา But if a man says, ถ้าผู้ชายคนหนึงบอกว่า ผมเป็น leader ผมเป็นผู้นำครับ ไม่มีใครตามคุ แต่ ณ ไม่มีใครเดินตามเลย คุณไม่ใช่เป็น leader คุณไม่ใช่ผู้นำเลย คุณคิดเอง คุณคิดเอาเอง ไม่จริง คุณมันไม่ใช่ความจริงเลย ไม่มีใครตามคุณ ไม่มีใครเดินตามคุณเลย ผมเป็น leader ผมเป็นผู้นำครับ ไม่มีใครตามคุณ แต่ไม่มีใครตามเลย ที่ไหน แล้วคนตามอยู่ไหนอะ คุณไม่ใช่เป็น leader คุณไม่ใช่ผู้นำเลยครับ ไม่ใช่เป็น leader คุณไม่ใช่ผู้นำ You can know if you're a leader เราจะรู้ว่าเราเป็นผู้นำไหม by what is happening around you. คือเหตุสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างคุณจะเห็นแสดงให้เห็น But if you're going to lead God's people, ถ้าเราจะนำคนของพระเจ้า lead your family, นำครอบครัวเราก่อน lead yourself. นำตัวคุณเองก่อน Don't be a baby อย่าเป็นเด็ก who just follows feelings. ที่ทำตามความรู้สึกของเรา That's what a baby does. นั่นคือเด็ก You're supposed to be ทาร puyai. กทำนะครับเด็กทำเราควรจะเป็นผู้ใหญ่ All right, Psalm 107. สรีบทที่107 Let's read verse 23 to 23 to 30. Who's going to read that for me? 23ถึง30ครับอาจารย์ Right. พิสิทธิ์ครับ Oh, Ajahn Amsit. Okay, great. Psalm 107, 23 to 30. หนังสือสดุดีบทที่107นะครับข้อที่23ถึง30ผู้ที่ลงเรือไปในทะเลทำอาชีพอยู่บนน้ำกว้างใหญ่เขาได้เห็นพระราชกิจของพระเยโฮวาและการมหัศจรรย์ของพระองค์ในที่น้ำลึกเพราะพระองค์ทรงบัญชาและทรงให้เกิดลมพายุซึ่งให้คลื่นลมทะเลกำเริบคนเหล่านั้นถูกซัดขึ้นไปสู่ท้องฟ้าและลงไปสู่ที่ลึกใจของเขาละลายไปเพราะเหตุความยากลำบากเขาถาโถมและโซเซไปอย่างคนเมาและสิ้นปัญญาลงแล้วในความยากลำบากของเขาเมื่อเขาร้องทูลพระเยโฮวาพระองค์ทรงช่วยนำเขาออกจากความทุกข์ใจของเขาพระองค์ทรงกระทำให้พายุสงบลงและคลื่นทะเลก็นิ่งแล้วเขาก็ยินดีเพราะเขามีความเงียบและพระองค์ทรงนำเขามายังที่เขาปรารถนา Is that the third? Thank you, John. Okay, so keep Psalm 107, พี่น้องเก็บสรีบทที่107ไว้ which นะ talks about พูดถึง doing the work of God.
ในการทำงานของพระเจ้า All right, that's what Psalm 107 is talking about. นี่คือสดุดีบทที่107กำลังพูดถึงการทำ You งาน say Ajahn is talking about the ship, the boat. แต่คุณอาจจะบอกว่าอาจารย์กำลังพูดถึงเรือเกี่ยวกับเรือการออกทะเลไม่ใช่เหรอ God is not teaching about ships and boats. พระเจ้าไม่ได้สอนเกี่ยวกับเรือการออกไปทะเล God is not interested in teaching you about ships and boats. พระเจ้าไม่ได้สนใจที่จะไปสอนคุณเกี่ยวกับเรือการออกทะเล God is teaching you about you. พระเจ้ากำลังสอนคุณเกี่ยวกับตัวคุณเอง He's teaching you about serving God. พระเจ้ากำลังสอนคุณเกี่ยวกับการรับใช้พระเจ้า And He's using an example และพระเจ้ากำลังให้เราเห็นตัวอย่าง to talk about you. ที่จะพูดถึงตัวเรา So that's about serving God, Psalm 107. สดุดีบทที่107กำลังพูดถึงการรับใช้พระเจ้า It's about how you should serve God. ว่าเราควรจะรับใช้พระเจ้ายังไง It's about what you will see if you serve God. คุณจะเห็นอะไรบ้างเวลาที่คุณรับใช้พระเจ้า It's about what will happen to you when you serve God. อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างเวลาที่คุณรับใช้พระเจ้า It's about what God will do when something happens to you when you serve God. และพระเจ้าจะทำยังไงเวลาที่คุณรับใช้พระเจ้าถ้ามีสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ It's about what you will do when God does what He will do when you are serving God. และมันก็จะแสดงออกว่าคุณจะทำยังไงเวลาที่พระเจ้าทรงกระทำในสิ่งที่เวลาที่คุณรับใช้พระเจ้า So we're going to look at that in a moment. เราจะดู 2 Corinthians 11. 2 โครินธ์บทที่11 Just to notice something here. เราจะดูตรงนี้นะครับ And then we will come back to Psalm 107. แล้วเราจะกลับไปดูที่สดุดี107อีกครั้ง 2 Corinthians 11. 2 โครินธ์บทที่from about verse 23. จากข้อ23 Paul, listen to me. ฟังนะครับอาจารย์เปาโล Paul is telling about กำลังบอก the things that happened to him สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโล while he was serving God. ระหว่างที่อาจารย์เปาโลรับใช้พระเจ้า Okay, and I want you to understand ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่า that when you read these things, เวลาที่คุณอ่านข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ they mean what they say. มีความหมายในสิ่งที่เขาได้บอกได้ตรัสไว้ But sometimes they mean makwa what they แต่ say. บางครั้งก็มีความหมายมากกว่าที่พูดไว้ You understand that? เข้าใจไหมครับ It means what it says. แต่มีความหมายในสิ่งที่บอก It really happened exactly what he said. และเกิดขึ้นอย่างที่บอกเลย But it has a meaning แต่มีความหมาย even ในตัว more มากกว่า than just what happened. ในสิ่งที่เกิดขึ้น So he's telling about all the things that happened to him. และบอกทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโล Paul อาจารย์เปาโล was probably อาจจะ the greatest missionary. เป็นมิชชันนารีที่ดีที่สุด I think he was a great pastor, และเป็นอาจารย์ที่ดีที่สุด a great teacher. และเป็นคนสอนที่ดีที่สุด He loved God's people. และเขาก็รักคนของพระเจ้า He bore a lot of burdens, had a lot of suffering. และเขาก็แบกภาระความทุกข์มากมาย He planted a lot of churches. และเขาก็ได้เริ่มต้นคริสตจักรมากมาย He led people to Christ himself. เขานำคนมาถึงพระเจ้าด้วยตัวของเขาเอง He had a fruitful ministry. และเขามีการรับใช้ที่เกิดผล But he tells about all the things that happened to him. และอาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโล If you want to have a fruitful ministry, ถ้าเราอยากจะมีงานรับใช้ของพระเจ้าที่เกิดผล things will happen to you also. จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเช่นกัน And nobody can have a fruitful ministry ไม่มีใครที่มีงานรับใช้ที่เกิดผล and nothing happens to them. แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา So Paul was just the one who went before you. อาจารย์เปาโลเป็นคนที่ไปล่วงหน้าไปก่อนพวกเรา But as things happened to Paul, แต่ระหว่างที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโล things will happen to you. สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน But don't be afraid of that, อย่ากลัวสิ่งนี้ครับ because God will be with you. เพราะพระเจ้าจะอยู่กับเรา And at the end of your life,
เพราะบั้นปลายชีวิตของเราแล้ว You'll be really glad you stayed with God คุณจะภูมิใจและดีใจที่คุณอยู่กับพระเจ้า and you got through the hard things และคุณผ่านความยากลำบาก and you will see a lot of God's working. และคุณก็จะเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทำงานผ่านทางชีวิตของคุณ I feel sorry for people ผมรู้สึกสงสารคนที่ who say they believe in God บอกว่าเขาเชื่อในพระเจ้า but they never really see God do anything amazing in their life. แต่เขาไม่เคยเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเลย It seems like their God ดูเหมือนว่าพระเจ้าของเขา is far away. อยู่ไกลออกไป They pray to the God เขาอธิษฐานกับพระเจ้า who always seems to be far away. ที่อยู่ไกลจากเขา But they don't see him working a miracle around them. แต่เขาไม่เห็นพระเจ้าทำงานท่ามกลางพวกเขาเลย Well, Paul says in his list of things that happened to him, อาจารย์เปโลบอกเราในสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เปโล at the end of verse 25, ในท้ายข้อ he says, I was a one night and one day. Pastor Angel says, in the deep. 25ข้อ 25ท้ายข้อ 25บอกว่าข้าพเจ้าลอยอยู่ในทะเลคืนหนึ่ง Okay, so the Thai says he was in the Talay, ใช่ไหม อยู่ในทะเลใช่ไหมครับ Okay, Pastor Angel says, ภาษาอังกฤษบอกว่า he was in the deep. ลอยอยู่ในทะเลลึก And the deep is something I want us to think about. ความลึกหรือทะเลที่ลึกผมอยากให้พี่น้องนึกถึงตรงนี้ In verse 26, ในข้อ 26 he said he was in perils of waters. ข้อ 26บอกว่าข้าพเจ้าต้องเดินทางบ่อยๆเผชิญภัยอันน่ากลัวในแม่น้ำ In Psalm 107, ในสรีบทที่107 it talks about the ships that go to work in the sea. และพูดถึงเรือที่ออกไปทำงานในทะเล And there's a connection with this thought. และเรื่องราวเหล่านี้มีการเชื่อมโยงกัน A night and a day in the deep. ในคืนหนึ่งที่อยู่กลางทะเลลึก So let's talk about when something is deep. เราพูดถึงสิ่งที่ลึก Let's understand that. ให้เราเข้าใจความลึก What happens อะไรเกิดขึ้นบ้าง when you're in the deep? เวลาที่เราอยู่ในที่ลึก So I'm from Australia. ผมอยู่ที่ออสเตรเลีย Australia is the biggest island in the world. ออสเตรเลียเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยชายหาดหรือด้วยทะเล We have sea all the way around. เรามีทะเลล้อมรอบประเทศของเรา So most Australian children และเด็กๆที่เติบโตขึ้นที่ออสเตรเลีย go to the sea a lot. เขาก็ไปทะเลกัน And that was my life as well. นั่นคือชีวิตของผมเช่นกัน My parents took me to the beach many times. พ่อแม่ผมพาผมไปเที่ยวทะเลชายหาด The Talay was just 30 นาทีออกไปบ้าน เพราะทะเลห่างจากบ้านแค่30 นาที My grandmother and grandfather took me to the beach. ปู่ย่าตายายก็พาผมไปที่ทะเล I had boats, 2, 3, 4, I can't remember boats. และผมก็มีเรือหลายลำ So we spent a lot of life in around the sea. และเราก็ใช้ชีวิตรอบๆทะเล Okay. When I was a little boy, ตอนที่ผมเป็นเด็ก my grandmother would take me by the hand และยายของผมก็จับมือผม and she would walk me out into the sea. และเดินพาผมไปที่ทะเล But she would only take me about this far. แต่เขาพาผมไปลงไปในน้ำแค่เพียงหัวเข่า And when you're in the shallow water, เวลาที่เราอยู่ในน้ำตื้น the shallow water, น้ำที่ตื้น you don't worry too much เราไม่กลัวอะไร because เพราะว่า you can see the bottom. เพราะคุณเห็นว่าข้างล่างคืออะไร You can see. คุณเห็น Not only that, ไม่ใช่แค่นั้น your feet เท้าของเรา are on the ground. อยู่ที่พื้น You in the water, คุณอยู่ในน้ำ but you're safe. แต่คุณอยู่ในจุดที่ปลอดภัย Your feet are on the ground. เท้าของคุณอยู่ที่พื้น You can see the bottom. คุณเห็นพื้น You in the sea, คุณอยู่ในทะเลครับ but you're not in very deep. แต่คุณไม่ได้อยู่จุดที่ลึก But eventually, grandmother took me out further, และยายก็พาผมออกไปลึกไปอีก and my grandmother taught me และยายของผมก็บอกว่า that I could not stay my whole life like that in the shallow. เขาสอนผมว่าเราไม่สามารถที่จะลงไปในน้ำตื้นเนี่ย
ตลอดชีวิตของเรา that I had to go out further. เราจะต้องเติบโตขึ้นและลงไปในน้ำที่ลึกมากขึ้น And she would take me out และเขาก็จะพาผมเดินไป to the place where I could not touch the bottom anymore. ไปในจุดที่ผมไม่สามารถที่จะแตะพื้นข้างล่างได้อีก And she would hold my hand และเขาก็จับมือผม and the wave would come in และคลื่นก็พัดมา and I would go up with the wave and และผม come ก็ลอย down. ขึ้นไปตามคลื่น But I could never touch the bottom. แต่ผมไม่สามารถที่จะแตะพื้นได้ But I could hold on to grandmother แต่ผมสามารถจับยายของผม and she always took care of me. และเขาก็ดูแลผมตลอด But she was teaching me เขากำลังสอนผมว่า you have to learn คุณต้องเรียนรู้ to go out more ที่จะออกไปข้างนอกมากขึ้น than when you can touch the bottom. มากกว่าในจุดที่ตื้น When you go out, listening, when you go out really deep, เวลาที่เราออกไปในจุดที่ลึก there's some things that happen. มันมีบางอย่างที่เกิดขึ้น Okay. When you go out really deep, ถ้าเราออกไปในจุดที่ลึก the water seems to change color. น้ำเปลี่ยนสี It's not clear anymore. ไม่ได้ใสอีกต่อไป And it goes almost black. It almost looks black. น้ำที่ลึกนั้นแทบจะเป็นสีดำ And when you're in the deep, เวลาที่เราอยู่ในจุดที่ลึก two things that happen. สองอย่างที่เกิดขึ้น One, สิ่งแรก you can't touch the bottom anymore. คุณไม่สามารถแตะที่พื้นด้านล่างอีกต่อไป You are in water คุณอยู่ในน้ำ much deeper than you. ลึกกว่าตัวคุณเอง You can't touch the bottom. คุณไม่สามารถลงไปแตะที่พื้นได้ You can't rely on okay, I'm okay. I know where I am. I'm เราไม่ okay. สามารถเชื่อว่าเรากำลังยืนอยู่ที่พื้นและเราจะมั่นคง You can't touch the bottom. เพราะเราไม่สามารถแตะที่พื้น But more than that, มากกว่านั้น you don't even know how far down it goes. เราไม่รู้ว่าข้างล่างลึกขนาดไหน You don't even know where is the bottom. และเราก็ไม่รู้ว่าข้างล่างอยู่ที่ไหน Where is the bottom? แล้วข้างล่างอยู่ที่ไหน I don't even know. เราไม่รู้ I know I can't touch now, แต่เรารู้ว่าเราไม่สามารถลงไปแตะข้างล่างได้ but I don't know if I'm near the bottom แต่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ใกล้ข้างล่างหรือเปล่า or the bottom is a long way ห away. รือว่าข้างล่างอยู่อีกยาวลงไปอีก And God allowed Paul พระเจ้าทรงอนุญาตให้อาจารย์เปาโล to know what it was like ที่จะรู้ว่าเป็นยังไง to be in the deep, ในการที่อยู่ในทะเลลึก where you can't touch the bottom ที่เราไม่สามารถแตะด้านล่างได้ and you don't know how far down it และเรา goes. ไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนที่เราอยู่ Go back to Psalm 107 เราดูในสรีบทที่107ครับ and let's notice what God is teaching us about the work of God. และเราดูว่าพระเจ้ากำลังสอนเราอะไรในการรับใช้พระเจ้า And he says in verse 23ในข้อ23ครับ that these ships go out into great waters to do the business, และเรา to do their work. 23 23. ผู้ที่ลงในเรือในทะเลนั้นก็ทำอาชีพอยู่บนน้ำกว้างใหญ่ And the idea is here ไอเดียของข้อนี้ก็คือ that if you're going to do the work of God, ถ้าเราจะทำงานของพระเจ้า you're going to have to go out. เราจะต้องแล่นเรือออกไป You can't spend your life in the shallow. เราไม่สามารถใช้ชีวิตของเราทั้งชีวิตอยู่ที่น้ำตื้น You know, the ships like this, the big ships, เรือใหญ่แบบเนี้ย they are made เขาถูกสร้างมา to be at their best และดีที่สุดสำหรับเรือนั้นที่ถูกสร้าง when they ride out in the sea. เรือเหล่านั้นถูกสร้างมาเพื่อจะให้ออกไปอยู่ข้างนอก My oldest son ลูกชายคนโตของผ was ม a captain in the Navy in Australia. เขาเป็นกัปตันทหารเรือที่ออสเตรเลีย And he would tell me many things เขาพูดกับผมหลายอย่างบอกผมหลายอย่าง about life เกี่ยวกับชีวิต out in the sea, อยู่กลางทะเลเป็นยังไง on the Navy boat. ในเรือรบของทหารเรือ He would drive that boat, he would be the captain เขาเป็นกัปตันและขับเรือนั้น and control that boat. และบังคับเรือนั้น And all the people on that boat, ทุกคนที่อยู่บนเรือ their life was kind of in his hand. ชีวิตของทุกคนที่อยู่บนเรืออยู่ในมือของ
If he made a mistake, ของเขาถ้าเขาผิดพลาดทำผิดพลาด everybody will die. ทุกคนก็จะตาย And many times, หลายครั้ง all the men, 200 men, would be sleeping down below. มีทหาร200คนที่นอนอยู่ในเรือ And he would be up in the cabin in the bridge. และลูกชายของผมก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ขับเรือและ And he would be the captain up there driving that ship. เขาเป็นกัปตันที่ขับเรือนะ And he has many people would work around him up there. แล้วก็มีหลายคนที่ทำงานอยู่ข้างเขา And he would say to me, he would tell me about the storms that happen out in the sea. และเขาก็เล่าให้ผมฟังถึงพายุที่เกิดขึ้นบนกลางทะเล And he would say, Dad, เขาบอกว่าพ่อ I've seen things out there ผมเห็นสิ่งที่อยู่ข้างนอกนั้น that people never see. ที่มนุษย์บนบกไม่เคยเห็นเลย And what happens is สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ the ships that carry the containers or the boxes for just moving things, และเรือที่ขนย้ายสิ่งของ they follow certain pathways on their journey from one country to another. เขาเดินในเส้นทางในบางส่วนของเขาในระหว่าง They ที่ have เขา it all marked out. เขาจะถูกขีดเส้นทางไว้ And you can't see a road คุณมองไม่เห็นถนนหรอกค because รับ it's out in the sea, เพราะอยู่ในทะเล but it's like a road. แต่ถ้าเราดูในเนี่ยจะเป็นเหมือนถนน All the ships go that same way. คือเรือนั้นก็จะเดินไปในทางเดียวกัน But the Navy ships, แต่เรือของทหารเรือ they don't follow those ways เขาไม่ได้ไปในทางของเรือขนของ because they don't want everybody to know where they เพราะ are. เขาไม่ต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน So they go ways that no other ships go. เขาไปในทางที่ไม่มีเรือปกติที่ไป And they see things และเขาก็เห็นสิ่ง that other people don't see. ที่เรือธรรมดาเขาไม่เคยเห็น And my son would tell me, ลูกชายผมบอกผมว่า he would say, Dad, เขาบอกว่าพ่อ my ship เรือของผม has been through many really strong storms. เจอกับพายุใหญ่ And the water is coming over. แล้วน้ำก็เข้ามาในเรือ And they have to know which way to steer the boat depending what is happening. และเขาจะต้องรู้ว่าจะต้องเอียงเรือทำยังไงบ้างจะต้องบังคับเรือยังไงบ้าง And I said, you get scared out there? และผมถามว่าคุณกลัวไหมเวลาที่คุณไปเจอกับสิ่งนั้น And he said, sometimes a little bit. บางครั้งก็กลัว He said, but Dad, แต่พ่อครับ listen to me. ฟังนะครับ These ships, เรือเหล่านี้ they're made เขาถูกสร้างมา to work in the great sea. ที่จะออกไปในเรือในทะเลใหญ่อย่างนั้น When they're out there, เมื่อเรือเหล่านี้ออกไปข้างนอก they're doing the thing that they were made to do. เขาได้ทำหน้าที่ในสิ่งที่เขาถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น But when you bring them into the harbor in the shallower waters, เวลาที่เรานำเรือเหล่านั้นมาจอดไว้ที่ท่าใกล้ๆฝั่ง they can do it, เขาก็จอดได้ but they're not at their best. แต่ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดที่เขาถูกสร้างมา It's hard to turn, it's hard to, มั they're น not ยากใน really การ made ที่ for จะ it. เลี้ยวในการที่จะบังคับ The ship เรือใหญ่ is made ถูกสร้าง to go out ที่จะออกไปข้างนอก into the deep sea. ไปทะเลที่ลึก It was made for that reason. ถูกสร้างมาด้วยเหตุผลนี้ And are there storms out there? มีพายุไหมข้างนอก Yes. ใช่ครับ Is it scary? มันน่ากลัวไหม Sometimes. บางครั้ง But they're made for that. แต่เรือนั้นถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น God is teaching us พระเจ้ากำลังสอนพวกเรา that in the work of God, ในงานของพระเจ้า you cannot stay in the shallow water. เราไม่สามารถอยู่ในที่ตื้นได้ You're not made for that. คุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อจะอยู่ที่ตื้น And some Christians คริสเตียนบางคน are afraid เขากลัว to go to the deep water. ที่จะออกไปที่ทะเลลึก And they try to just serve God in the shallow. เขาพยายามรับใช้พระเจ้าในที่ตื้น They want to see the bottom. เขาอยากจะเห็นพื้นข้างล่าง They want to feel their feet strong on the เขาอยาก bottom. จะรู้สึกว่าเท้าของเขาแตะที่พื้นและมั่นคง But when you live a life like that, ถ้าเราใช้ชีวิตแบบเนี้ย you will always know คุณจะรู้เสมอครับว่า something is missing มันมีบางอย่างที่ขาดไป in my serving ใน God. การรับใช้พระเจ้าของเรา Why am I not see the things that other people see? แล้วเราอาจจะถามตัวเองทำไมเราไม่เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาเห็น Because your ship เพราะเรือของคุณ is not made
ไม่ได้ถูกสร้างมา to stay in the shallow water. ที่จะอยู่น้ำที่ตื้น You have to go out in the deep. คุณต้องเล่นออกไปในที่ลึก One day you're going to have to go somewhere วันหนึ่งคุณจะต้องวิ่งไปที่ใดที่หนึ่ง where you can't touch the bottom. ที่คุณไม่สามารถแตะพื้นข้างล่างได้ And it's scary. มันน่ากลัว And you say, และคุณบอกว่า I can't even touch the bottom. ผมไม่สามารถแตะที่พื้นได้ I don't even know where the bottom is. และผมไม่รู้ว่าพื้นข้างล่างอยู่จุดไหน And when you're out there, เวลาที่คุณออกไปแบบนั้น that's the place นั่นคือที่ where you will see great things happen for God. คุณจะเห็นอัศจรรย์ใหญ่และสิ่งต่างๆในงานของพระเจ้า And you may not be comfortable, คุณอาจจะไม่ได้ชอบในสิ่งที่คุณออกไป but you will be blessed. แต่คุณจะได้รับพระพร Because in the shallow, ในน้ำที่ตื้น no faith is required. ไม่ต้องใช้ความเชื่อ You can see, คุณเห็น I'm in control. เราเป็นคนบังคับทุกอย่างได้ I know what to do. เรารู้ว่าต้องทำยังไง I have a plan. เรามีแผนการ I can see the bottom. เราเห็นพื้นด้านล่าง My feet, I know where I am. และเท้าของเราก็สัมผัสได้ว่าเราอยู่ตรงไหน But living that way, การใช้ชีวิตแบบนั้น you will miss seeing many great things. คุณจะพลาดที่จะเห็นอัศจรรย์ใหญ่ของพระเจ้า And God said that these boats และพระเจ้าบอกว่าเรือเหล่านี้ that do their business, เขาออกไปทำอาชีพของเขา they do it in great waters. อยู่ในแม่น้ำกว้างใหญ่ Now I've been in ministry 40 something years, ผม about อยู่ใน 40 งานรับ years. ใช้ประมาณ40กว่าปี And you learn something over time, a คุ little ณเรียน bit. รู้หลายๆอย่างในระหว่างเส้นทาง And I've learned ผมเรียนรู้ว่า that the blessings of God พระพรของพระเจ้า are not found in the shallows. ไม่ได้พบในที่น้ำตื้น The blessings of God พระพรของพระเจ้า are out in the deep. อยู่ที่น้ำลึกกลางทะเล And sometimes บางครั้ง you have to say to your brethren ต้องบอกพี่น้องของเราว่า who are afraid to go, ที่กลัวที่จะลิ่งเรือไป say, I love you, ผมรักคุณครับ and I will see you again, ผมจะเจอคุณอีก but I can't stay here. แต่ผมไม่สามารถยืนอยู่จุดนี้ได้ Something in me มันมีบางอย่างในตัวผม wants to see more of God. อยากจะเห็นอะไรมากกว่านั้นในพระเจ้า And I can't live my life like this. ผมไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้อยู่จุดนี้ได้ And I'm going to go out ผมจะวิ่งออกไป and do the business of God ทำงานของพระเจ้า in the deep waters. ในน้ำที่ลึก And it said that those that go out into the great waters. และทุกคนที่ทำภารกิจในน้ำที่ลึก Look in verse 24. ข้อ 24 ครับ They see the works of God and the wonders of the deep. และเขาได้เห็นพระราชกิจของพระเยโฮวาห์และการอัศจรรย์ของพระองค์ในน้ำลึก That's the place นั่นคือที่ where you will see ที่เราจะเห็น God do great things. พระเจ้าทำอัศจรรย์ใหญ่ My son would say to me, แล้วลูกชายผมก็บอกผมว่า Dad, พ่อครับ you see things out there คุณเห็นอะไรหลายอย่างที่นั่น that you've never seen anywhere else. คุณไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนในโลก He said, Dad, I see things ผมเห็นสิ่งต่าง most people will never see their whole life. ๆ คนทั่วโลกอาจจะไม่เคยเห็นเลยทั้งชีวิต There are wonders out in the deep. มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในน้ำลึก And many of the blessings และพระพรมากมาย that we want to have on our life ที่เราต้องการมีในชีวิตของเรา will require us ต้องขึ้นอยู่ที่ to leave the shallow เราจะต้องออกจากน้ำตื้น and go out into the deep. และออกไปสู่น้ำลึก You know, you have to be willing to risk something for God. บางครั้งเราจะต้องเสี่ยงบางอย่างเพื่อพระเจ้า You can't be safe every time. ไม่ใช่ว่าทุกที่ที่เราไปเรารู้สึกเราปลอดภัยเรามั่นคง Sometimes you will think, บางครั้งเราคิดว่า I hope this will work. ผมก็หวังว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ผมคิดว่าจะให้เป็นไป I'm not sure, ผมไม่แน่ใจ but I'm going to go out and แต่ผม try. ก็จะออกไปลอง And if you never do that, ถ้าคุณไม่เคยเสี่ยง you will miss seeing God's miracles and blessings. และคุณก็จะไม่เห็นอัศจรรย์หรือพระพรของพระเจ้า
He said it's the ships that go into the great waters และเรือที่แล่นไปในทะเลที่กว้างใหญ่ that see the works and the wonders of God และเขาก็จะเห็นพระราชกิจของพระยะโฮวาห์และการอัศจรรย์ในน้ำลึก You're a ship made for great waters คุณคือเรือที่ถูกสร้างมาในน้ำที่ลึก You're not made to stay in the พ shallow ระเจ้าไม่ได้สร้างให้เรามาอยู่ในที่ตื้น Your faith will never grow in the shallow ความเชื่อของคุณไม่มีทางเติบโตขึ้นถ้าคุณอยู่ที่ You don't need faith คุณไม่จำเป็นต้องการ You ความ can เชื่อ touch คุณแตะอยู่แล้ว You can see คุณเห็นแล้ว But you go out further แต่ถ้าคุณออกไปในน้ำลึก You will begin to rely on God more แล้ว and คุณ more จะพึ่งพาในพระเจ้ามากขึ้น And that's the place นั่นคือจุด where you will see God do great ที่ things คุณจะเห็นอัศจรรย์ใหญ่ของพระเจ้า Whenever you see somewhere that God has blessed ถ้าคุณเห็นที่ใดที่พระเจ้าทรงอวยพรเขา or someone God has blessed หรือคนใดที่พระเจ้าอวยพรเขา what you're seeing สิ่งที่คุณเห็น is the blessing on somebody who's gone out in the deep ก็คือพระพรที่เขาออกไปในน้ำลึก because that's where the blessings are found เพราะพระพรของพระเจ้าอยู่ที่น้ำลึก Now if you go out there แต่ถ้าคุณออกไปที่นั่น you will see amazing things และคุณก็จะเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ you will see the miracles คุณจะเห็นอัศจรรย์ but there will be something else that will happen to you มันก็จะมีสิ่งอื่นที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วย look in verse 26ข้อ 26 ครับ it said they go up and บอก they ว่า go down เขาถูกซัดขึ้นแล้วก็ถูกซัดลง Are you listening พี่น้องฟังไหมครับ when you go out into the deep เวลาที่เราออกไปในทะเลลึก you go up คุณจะถูกซัดขึ้น you go down และถูกซัดลง you go up ขึ้น and that's life out there นั่นคือชีวิตที่อยู่กลางทะเล but that's the place แต่นั่นคือจุด where the great things happen คืออัศจรรย์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นที่นั่น it said และบอกเราว่า verse 26ข้อ 26 you go up เราจะถูกซัดขึ้น they go down และถูกซัดลง their soul is melted because of their troubles และใจของเขาก็ละลายไปเพราะความยากลำบาก you're going to be tested เราจะถูกทดลอง you'll have some troubles เราจะมีปัญหา you're in the deep waters เราอยู่ในน้ำที่ลึก and there'll be some up and some down ก็จะมีเวลาที่ขึ้นและเวลาที่ลง and there'll be some soul melting troubles และจิตใจของเขาก็จิตใจของเราก็จะละลายไปเพราะปัญหายากลำบาก out there ที่อยู่ข้างนอก but that's where the great things will happen แต่ที่นั่นจะมีอัศจรรย์ใหญ่ the Bible says พระคัมภีร์บอกเราว่า in verse 27ข้อ 27 these people can stagger like a drunken man และเขาก็สุกโซซัสโซเซเหมือนคนเมา and sometimes when you look at people in the deep บางครั้งเรามองคนที่อยู่กลางทะเล they'll seem to be staggering a bit เขาดูเหมือนเขายืนไม่มั่นคง because of their troubles เพราะด้วยปัญหาที่เขาเผชิญ because of where they are เพราะในจุดที่เขาอยู่ and you may not understand them คุณอาจจะไม่เข้าใจเขา and you might be like Eli คุณอาจจะเป็นเหมือนเอลี you say what's wrong with them คุณเป็นอะไร they drunk คุณเมาไปแล้วเหรอ they're not drunk เขาไม่ได้เมา they look like a drunk man เขาดูเหมือนคนเมา but they're out in the deep sea แต่เขาอยู่ที่กลางทะเลลึก they're going through their troubles เขากำลังเผชิญกับความยากลำบากของเขา but these are the people แต่คนเหล่านี้ God is going to bless พระเจ้าจะอวยพรเขา more than the other people มากกว่าคนอื่นที่อยู่น้ำตื้น and you might look at them sometimes และบางครั้งคุณอาจจะมองชีวิต and ข you อง might เขา think they don't seem very spiritual แล้วคุณอาจจะมองว่าเขาเหมือนเขาไม่ได้อยู่ในทางฝ่ายจิตวิญญาณเลย they're staggering ใช่ครับเขาโซซัสโซเซ Bible says that they are at their wits end they're at the end of themselves in verse number 27 the end of verse number ในท้ายข้อ 27 27 บอกว่าเขาเมาและสิ้นปัญญาลง they're at the end of themselves เขาอยู่บั้นปลายสติปัญญาของเขาเอง they don't have answers in their own เขาไม่มี anymore คำตอบที่ออกมาจากตัวเขา in the shallow แต่ในน้ำตื้น you know everything คุณรู้ทุกอย่าง you know
But in the deep, you don't know. แต่ในน้ำลึกคุณไม่รู้ว่าจะทำไง You know, in the shallow, แต่ในน้ำตื้น I've been in the shallow. The fish will touch you และถ้า in the shallow, ถ้าอยู่น้ำตื้นปลาก็จะ and you will go, oh, มากัดที่เท้าเรา ben blah. อ้อปลามาโดนเท้าเรา Or you will step on something. หรือเราไปเหยียบบางอย่าง You, เราก็รู้สึก oh, it's a shell. อ้อมันเป็นหอย You know, คุณจะรู้ว่าอะไรเป็น But when you get out there, แต่เมื่อคุณออกไปน้ำลึก things will touch you, สิ่งที่แตะคุณถูกคุณ and you won't even know what it is. คุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร You feel something touch you, แล้วคุณรู้สึกมีบางอย่างแตะตัวคุณ and you won't even know what it และ is. คุณก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร And your mind และความคิดของคุณ will tell you ก็จะบอกคุณว่า it's probably a really big shark, อาจจะเป็นฉลามใหญ่ and it's going to eat you. ที่มันจะมากินคุณ You're about to die. คุณใกล้จะตายแล้ว And a lot of things will come in your head when หลาย you're อย่าง out in ก็ the จะ deep. เข้ามาในความคิดของเรา Because you in more than the shallow now. เพ You're ราะ in อยู่ deeper. ในน้ำลึกมากกว่าที่ตื้น And you'll have to learn to trust God. เราต้องเรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้า And you'll have to learn เราต้องเรียนรู้ sometimes, I don't know what's happening, บางครั้งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง but God is holding on to me. แต่พระเจ้าทรงจับเราไว้ And I can't touch, ผมไม่สามารถแตะที่ท่านด้านล่างได้ but God is touching. แต่พระเจ้าทรงแตะต้องเราอยู่ And you will learn to trust God. เราต้องเรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้า And you'll learn to control your thoughts เราต้องเรียนรู้ที่จะบังคับความคิดของเรา and put your mind on God และให้ความคิดของเราอยู่ในพระเจ้า when you're out in the deep. เมื่อเราอยู่ในน้ำลึก And that's the life of the person who will see great things. นั่นคือชีวิตของคนที่จะเห็นอัศจรรย์ใหญ่ It can be trouble that melts the soul. อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้ใจของเราละลายไป And then the Bible said, และพระคัมภีร์บอกเราว่า when that happens to those people, เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเขา look in verse 28, ข้อ 28 ครับ what do? เขาทำยังไงครับ They cry unto the Lord เขา with ร้อง their ทู trouble. ลต่อพระเยโฮวาห์ They call out to God. เขาร้องทูลต่อพระเยโฮวาห์ God, เขาบอกว่าพระเจ้า I'm out in the deep. ผมอยู่ในน้ำลึก I can't touch the bottom. ผมไม่สามารถแตะข้างล่างได้ I don't even know where the bottom is. และผมไม่รู้ว่าพื้นข้างล่างอยู่ตรงไหน God, พระเจ้า if I go sinking down, ถ้าผมเริ่มจมลง I don't even know how far I'm going to go down. และผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงไปลึกขนาดไหน Help me, God. พระเจ้าช่วยผมด้วย Help me. ช่วยผมด้วย I have no man out here to help me. และผมไม่มีใครรอบข้างผมที่ช่วยผม Many of my friends live in the shallow. และเพื่อนๆของผมหลายคนก็อยู่น้ำตื้นกันหมด They don't understand my life out here. เขาไม่เข้าใจชีวิตของผมที่อยู่กลางทะเลเลย But God, you understand. แต่พระเจ้าเข้าใจผม And they cry out to God และ in เขา their ก็ร้อง trouble. ทูลต่อพระเจ้า And the Bible says, และพระคัมภีร์บอกเราว่า in the end of verse number 28, ท้ายข้อ the Lord brings them out of their distresses. 28 และพระองค์ทรงช่วยนำเขาออกจากความทุกข์ใจของเขา God, the same God พระเจ้าองค์เดียวกัน who led you out into the deep, ที่จะนำคุณออกจากความลึก will be with you when you're out there. พระเจ้าองค์เดียวกันที่ทำให้เราออกไปที่น้ำลึก และพระเจ้าองค์เดียวกันที่จะช่วยเรา And when you have your troubles, เวลาที่เรามีปัญหา and He said you will have them. และพระเจ้าบอกว่าเราจะมีปัญหา You'll have up and down. เราจะมีเวลาขึ้นและลง You feel sometimes like I feel like I drunk. และบางครั้งเรารู้สึกเหมือนเราเมา God said, when that happens, และพระเจ้าบอกว่าเวลานั้นเกิดขึ้น you call out to me, เจ้าร้องทูลเรา and I'll hear you, และเราจะฟังเจ้า and I'll bring you out of your trouble. และเราจะนำเจ้าออกจากปัญหาของเจ้า And God has promised that. พระเจ้าสัญญากับเรา God loves the people พระเจ้าทรงรักคนที่ who go out in the deep ออกไปในน้ำลึก for Him, เพื่อพระองค์ for Him. เพื่อพระองค์
And he has a special closeness และพระเจ้าทรงใกล้ชิดคนนั้นอย่างพิเศษ to the people out in the deep. กับคนที่ออกไปน้ำลึกนั้น Verse 29 says, ข้อ29บอกเราว่า He makes the storm calm. และพระองค์ทรงกระทำให้พายุสงบลง And all goes calm. และทุกอย่างก็สงบลง What happened? เกิดอะไรขึ้นครับ Jesus spoke, พระเยซูคริสต์ทรงตรัส Peace, be still. จงสงบเถิด And it all went calm. ทุกอย่างก็สงบลง And that's what he can do for you. นั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงสามารถกระทำให้แก่เราได้ And he can make it still. และพระองค์สามารถทำให้ทุกอย่างนิ่งสงบ God does not tell you when you have troubles พระเจ้าไม่ได้บอกเราว่าเวลาเรามีปัญหา to swim back to the shallow. ว่ายมาที่ตื้นพระเจ้าไม่ได้บอกเรา God said, call out to me out there. Call to me out ร้ there. องทูลต่อเราที่น้ำลึกนั้น Don't come back in. ไม่ต้องกลับมาที่ตื้น The miracles will be out เพราะ there. อัศจรรย์อยู่ที่นั่น The blessing will be out there. พระพรอยู่ที่นั่น Don't come back in because you have trouble. อย่ากลับขึ้นมาที่ตื้นเพราะเรามีปัญหา You're in the right place. คุณอยู่ในจุดที่ถูกแล้ว You are made for this. คุณถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น You're at your best out there. และคุณกำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดที่ Not in- คุณถู not ก in สร้างมา here. แล้ว ไม่ใช่อยู่ที่ตื้น You know, I've watched pastors in many countries. ผมดูศิษยาภิบาลหลาย ๆ ประเทศ And often what I see สิ่งที่ผมเห็นก็คือ is they will start with a lot of faith เขาเริ่มต้นด้วยความเชื่อมากมาย and believe God, เชื่อในพระเจ้าวาง go ใจ out in the deep, ออกไปในทะเลลึก and they get many blessing around them. เขาก็ได้รับพระพรในรอบข้างเขา They see God do many things. เขาเห็นพระเจ้าทำอัศจรรย์หลายอย่าง But then they come to a place in their life พอเขามาถึงจุดหนึ่งในชีวิต where they don't want to be in the deep anymore. ที่เขาไม่อยากจะอยู่น้ำลึกอีกต่อไป And they build a life in the shallows. และเขาก็สร้างบ้านสร้างชีวิตของเขาไว้ที่น้ำตื้น They say, I have everything now. ตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้ว I will live in the shallow now. เราจะใช้ชีวิตอยู่น้ำตื้นดีกว่า Do you know what happens? คุณรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น They get very frustrated. และเขารู้สึกหงุดหงิดกับตัวเอง And they get really, they don't feel good. และเขาก็ไม่ได้รู้สึกดี And they say, you know, the ministry is not feel like it used to feel. แล้วเขาก็บอกว่างานรับใช้ไม่ได้รู้สึกแบบที่เคยรู้สึกมาก่อน I bored with this. เรารู้สึกเบื่องานรับใช้ And the reason is เหตุผลก็คือ you came back into the คุ shallow. ณกลับมาที่ตื้นไงครับ นั่นคือเหตุผล And you wanted to be safe. และคุณอยากจะรู้สึกปลอดภัย But you're not made for that. แต่คุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น You were made to be out there. แต่คุณถูกสร้างมาเพื่อจะอยู่น้ำลึก And when you look at the blessings in your life, ถ้าคุณมองพระพรในชีวิตของคุณ most of them happen when you were out there. พระพรและอัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะเราอยู่น้ำลึก Do you know that when people go out to the deep, หลายคนที่ออกไปน้ำลึก nobody in the Bible, ไม่มีใครในพระคัมภีร์ listen, none of God's people ไม่มีคนของพระเจ้า ever drowned in the deep. ไม่มีคนของพระเจ้าที่ออกไปน้ำลึกแล้วจมน้ำตาย Nobody ever died in the deep. ไม่มีใครออกไปน้ำลึกแล้วจมน้ำตาย Some of them thought they were going to die, บางคนคิดว่าเขาจะตายน้ำแน่ but God never allowed any of His people to die in the ๆแต่ deep. พระเจ้าไม่เคยอนุญาตให้เขาจมน้ำตาย And when you go out in the deep for God, เวลาคุณออกไปน้ำลึกเพื่อพระเจ้า God's not going to let you die there. พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้คุณตายที่นั่น He knows you did it for Him. และพระเจ้ารู้ว่าคุณทำเพื่อพระอง You ค์ won't die there. คุณจะไม่ตายที่นั่น Nobody's ever died there. ไม่มีใครตายที่นั่น Paul didn't die there. อาจารย์เปโลไม่ได้ตายที่นั่น Jonah didn't die there. โยนาไม่ได้ตายที่นั่น Nobody dies out ไม่ there. มีใครตายที่นั่น But it's out there you will see the work of God. แต่กลางทะเลน้ำลึกนั้น นั่นคือเราจะเห็นอัศจรรย์และพระพรของพระ I เจ้า want to challenge you ผมอยากจะท้าทายพี่น้อง to understand this truth today. ที่จะเข้าใจความจริงนี้ในเช้าวันนี้ That to see the works of God, ที่จะเห็นงานของพระเจ้า to see the miracles of God, ที่จะเห็นอัศจรรย์ใหญ่ของพระเจ้า you're going to have to do business in the great waters. คุณจะต้องออกไปทำงานใหญ่ของพระเจ้าในกลางทะเล And you are not made คุณไม่ได้ถูกสร้าง for a life in the shallows. ในการใช้ชีวิตอยู่ในน้ำตื้น And if you try to live that life, ถ้าคุณพยายามใช้ชีวิตแบบนั้น you'll get very frustrated. แล้วคุณจะรู้สึกหงุดหงิดกับชีวิตตัวเอง
You might blame other และ things, คุณอาจจะโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ but the truth of it is, แต่จริงๆแล้ว you were made to do more than what you can do in shallow waters. คุณถูกสร้างมาเพื่อน้ำลึกไม่ใช่น้ำตื้น Well, let's have a word of prayer. ให้เราที่จะ Bay, would you play on the piano for us a song, การ anything? ไปเล่น